รยากาศหลังอาหารเย็นทุกวันก็จะเจออาการแมวเป็นแบบนี้ตลอดเลย หลังจากที่ทานข้าวเสร็จก็ไม่มีใครสนใจแมวเลย แมวก็เลยจะมีอาการแบบนี้แหละแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอิ่มแล้วง่วงหรือว่าน้อยใจไม่มีใครสนใจมาดูซิว่าออสเตนเขาต้องการอะไรทำไมเขานิ่งทำไมเขาเงียบหรือว่าหลับแล้วแต่ตายังไม่หลับอุ๊ยเศร้าน่าสงสารออสเตนออสตินออสตินออสตินเรียกว่าหลับแล้วเป็นอะไรครับผมเป็นอะไรเอ่ยโอ้ยสงสารแมวจังเลย